ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ท่าเรือคุณค้าครับวันนี้ขออนุญาตมาชี้แจงลูกค้าที่มีการเดือดในโซเชียลมากเลยกับบัตรประชาชนใบเดียวขออนุญาตชี้แจงตรงนี้เลยนะครับผมนะกับการจองรถคือการใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับมาถึงเรื่องจองรถนะครับผมเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดแบบละเอียดเลยนะครับบัตรประชาชนนะครับลูกค้ามาจองรถหน้างานนะครับบัตรประชาชนใบเดียวนะครับรวมถึงเซ็นเอกสารวางจองรถ 1,000 บาทนะครับเพื่อที่จะให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นที่ท่านถึงที่ทำงานหรือที่บ้านเนี่ยครับเดี๋ยวไฟแนนซ์จะติดต่อกลับไปนะครับส่วนที่อีกเรื่องหนึ่งกับการที่ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับคือพนักงานโรงงานนะครับค้าขายเกษตรกรนะฮะเดี๋ยวเอาพนักงานโรงงานก่อนพนักงานโรงงานจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตสามารถปรึกษาได้นะครับผมนะฮะมีรายได้เข้านะครับ15,000ขึ้นไปเกินครึ่งหนึ่งของงวดรถนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับสามารถออกได้ตัวเองเลยนะครับมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตมาปรึกษาทีมงานได้นะครับแต่ขออันดับแรกคือมีสลิปนะฮะสลิปเงินเดือนสเตทเมนต์บัตรประชาชนสำหรับทะเบียนบ้านเป็นอะไรที่จะต้องใช้อยู่แล้วนะครับนี่ก็คือทุกอาชีพที่จะต้องใช้นะครับส่วนอาชีพต่อไปอาชีพค้าขายนะครับมีหน้างานนะครับบัตรประชาชนมีหน้างานให้ทีมงานหรือไฟแนนซ์สามารถไปตรวจสอบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงกลึงเปิดร้านขายของชำนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับตรวจสอบได้นี่คืออาชีพค้าขายนะครับส่วนอาชีพเกษตรกรนะครับขอให้มีสมุดเขียวนะฮะเกษตรกรมีสมุดเขียวนะครับที่ทางไฟแนนซ์สามารถตรวจสอบได้เช่นเดียวกันนะครับขับวินขับแก๊ปออกได้หมดขอให้มีใบรับรองเงินเดือนนะครับสเตทเมนต์สลิปนะครับขอให้มีนะครับส่วนตอนนี้นะครับมีกรณีพิเศษขึ้นมากับชาวต่างด้าวนะครับประเทศเพื่อนบ้านถ้ามีนะครับเอกสารครบถูกต้องตามกฎหมายสามารถออกรถได้นะครับต่างด้าวออกรถได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับมีเครดิตไม่มีเครดิตก็มาปรึกษาได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนทั้งหมดที่ชี้แจงมานั้นนะครับอย่าเป็นกระแสดราม่านะครับอันนี้เรื่องบัตรประชาชนใบเดียวนะครับตัดไปนะครับแต่ทีนี้เพื่อลูกค้าที่จะออกรถนะครับเรามีสถาบันการเงินถึง5สถาบันนะครับอยู่ที่ว่าลูกค้าสามารถออกสถาบันไหนง่ายที่สุดนะครับเราจะช่วยนะครับเราช่วยได้หมดเลยถึง5สถาบันจัดทั่วประเทศนะครับได้ทั่วประเทศเลยนะครับสถาบันการเงินนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้ความสนใจด้วยนะครับฝากด้วยครับบัตรประชาชนใบเดียวคือการวางเงินจองรถเท่านั้นนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามในท่าเรือคุณค้าบ้านเราครับและอย่าลืมวันที่14นี้นะครับมาเจอกันที่เดียวที่นี่ได้นะครับกับคอนเสิร์ตอนัทนะครับยามลมโชยมานะครับอย่าเครียดโอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับหวังว่าคนจะเข้าใจกันดีและกันนะครับไว้เจอกับพวกเราได้ที่ท่าเรือคุณค้าทีมงานท่าเรือคุณค้าครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันครับขอบคุณครับ